วัสดีครับสวัสดีจ้าขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel แฟนบอสกับคอนเทนต์นี้คอนเทนต์ที่แซ่บมากดูเสร็จแล้วแบบว้าว ฮอตร้อนมันร้อนทั้งอากาศข้างนอกมันร้อนทั้งซีรีส์คือนักแสดงทุกคนอยู่ในแผนกเครื่องครัวจริง นั่นคือเรื่อง ปั้น Only เก่ง Friends Dream On นะจ๊ะ EP นี้เป็น EP ห้านะครับ ห้าแล้ว โอ้ย เรา มืดเลย มารีแคปกันหลังจากที่เราดูไปแล้วนะจ๊ะทุกคน ถามก่อนเลยดีกว่า ถามทุกคนที่มาดูคลิปนี้รู้สึกอย่างไร กับ EP ห้าพิมพ์ใต้คลิปนี้ไว้ได้เลยหนึ่ ดู ง จากชื่อฉันได้ สา ดู แก้ จากชื่อฉันได้ หนึ่งคือสาแก้สองอะไรอยู่เนี่ยหรือสามคุณคิดว่ายังไงก็พิมพ์มา แล้วก็คำถามนี้กับพวกเราทุกคนด้วย รู้สึกอย่างไรใช่ไหมรู้สึกอย่างไร คือค ต้อง วาม มีแบบ รู้ ห สึก นึ่งสาแก้สองอะไรวะเนี่ยสามคือแบบอะไรก็ได้ที่เราคิดนี้ป่ะหรือว่า แล้ว เรา แต่ รู้สึก เล อะไร ย โ คือ อ๋อ ความรู้สึกแรกที่พอถามปุ๊บความรู้สึกแรกที่แวบขึ้นมาเลยอ่ะคืออะไร งองูถูกทุกข้อ งงทุกข้อเอาตรงๆแบบไม่เซ็นเซอร์ป่ะเอาคำถามนะ มา คำถาม1 2 3จุกี้ถามมาเดี๋ยวพี่จะ คำถาม ตอบ คือ รู้สึกอย่างไรหลังจากที่ดูซีรีส์เรื่องนี้ EP นี้จบแล้วความรู้สึกแรกปิ้งขึ้นมา อีดอกแซ่บอันนี้นะอันนี้คือแบบขอแบบไม่เอาพูดตัวอย่างเคลียร์ตรงไปตรงมาแบบจริงใจไม่แบบไม่แอปอีดอกแซ่บจริงแซ่บแบบโอ้โหมันแซ่บในหลายมิตินะมันไม่ได้แซ่บแบบคือหนึ่งเนี่ยแซ่บมากๆคือบท ใช่ บทมันแบบทันกันอะแล้วมัน มันไม่โบราณเรื่องของเรื่องอะมันฟาดกันแบบว่าหูมันฟาดกันสนุกอะมันฟาดกันแบบสั้นๆไม่ มี ยื ชั้ ด นเชิง แล้วก็มีเชิงอะไรอย่างเงี้ย มันทันสมัย เอ มันต้องแบบ อ มันไม่เหมือนละครหลังข่าวสมัยก่อน อะไรอย่าง แบบ งั้นที่ต้องมาแล้วก็วิธีการคือบทอ่ะมันมีเชิงให้เล่นแบบในความแบบในการเล่าแบบตัวละครที่มันไม่อยู่กันแบบ complicated คือสถานะที่มันแบบว่าอธิบายลำบาก ในความเป็นเพื่อนกันด้วยนะ ในความเป็นเพื่อนกันเนี่ยมันอธิบายลำบากคนหนึ่งคือแบบพ่อก็ไปชมอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็ไปชอบอีกคนนั้น ซึ่งอีกคนนี้กูก็ชอบมึงอยู่แล้วอีนี่ก็เป็นตัวแบบว่ากูไม่ได้ชอบใครแต่กูแค่อยากได้ทุกคนอะไรอย่างเงี้ย มันอยู่ในสถานะท่ามกลางเนี่ยมันเลยรู้สึกหูแต่ละคือเงื่อนไขชีวิตของตัวละครแต่ละอันแต่ละตัวเนี่ยมันน่าสนุก นี่คือมิติที่สองนะนอกจากเรื่องบทแล้วนะสองคือแซบที่มิติของตัวละครนะมิติที่สามที่แซบคือเพลงโอ้โหสกอร์มันคืออันเนี้ยต้องบอกว่า เพลงสกอร์ดูมาเนี่ย4-5 EP เนี่ยไม่มีตอนไหนที่แม่งไม่ทำงานเลย เนาะ สกอร์ทุกเพลงแม่งทำงานทุกฉากเลยอะ แล้ว มันมาคือเมื่อก่อนถ้าเราจะไปดูกันในรีแคปแบบคลิปก่อนๆหรือเรื่องอื่นๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าสกอร์ไม่ควรมาก่อน เพราะว่าสกอร์ไม่ควรทำให้เรารู้สึกไม่ควรนำความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยแต่สกอร์อันเนี้ยพอมาปุ๊บอะเรารู้สึกว่าคือมันมีการวางโพสิชันของสกอร์ต่างกันพี่รู้สึกว่าเขาวางสกอร์เป็นหนึ่งในนักแสดงเข้าใจพี่ไหมนำโด่งมาเลยเขาวางสกอร์เป็นหนึ่งในนักแสดงร่วมในซีนนั้นนั่นหมายความว่ามันเหมือนมีเราเป็นตัวที่แบบเข้าไปบอกว่าแล้วมึงคิดยังไงแล้วมึงคิดยังไงแล้วมึงว่าไงแล้วมึงว่ายังไงเรียกว่ามีการถามตัวละครซ้ายมีการถามตัวละครขวาแล้วก็มาถามคนดูว่าอีเพลงอีเพลงหรืออีสกอร์ที่เกิดขึ้นในเรื่องเนี้ยในซีรีส์เรื่องเนี้ยมันเป็นทุกครั้งทุกจังหวะจริงๆที่มันทำให้เราเห็นว่าเฮียเอาไงดีวะคิดยังไงดีวะหรือถ้ามึงเป็นมึงมึงจะคิดยังไงวะแล้วมันมาแล้วแบบว่ามันไปถึงจุดนี้แล้วใช่ไหมมันต้องไปอย่างนี้แล้วใช่ไหมคือมันดันบาไปเรื่อยๆมันเหมือนเป็นตัวยุยงมันเหมือนเป็นตัวยุยงคือมันจะบอกเลยว่าเราดูการแสดงปุ๊บแล้วมันรู้สึกถึงขนาดนี้นะแต่พอเพลงมาแล้วมันดันขึ้นไปอีกอะใช่นี่พี่ถึงบอกว่าแบบว่ามันคือเขาวางพี่เชื่อว่าเขาวางสกอร์หรือเพลงเป็นหนึ่งใน
การเล่าเรื่องเป็นหนึ่งในการแสดงเหมือนกัน เพราะว่าสกอร์ในแต่ละฉากมันส่งต่อไปถึงอีกเลเยอร์หนึ่งเลยอ่ะ ถูกมัน คือ มี ตอนแรกมันอยู่ เนาะ แสดงอยู่ในประมาณหนึ่งแต่พอเพลงมันมา แล้วรู้สึกมันเร้าทำให้ไปถึงปลายทางอ่ะ แล้วไปถึงปลายทางด้วยบางทีโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเห็นภาพอะไรมากมาย เออ ใช่ เช่น ฟินา ถ้าสัง เร่โดยที่ไม่ต้องทำอะไร ซีน ถ้าสังเกตจะได้ยินเราพูดในตอนรีแอคว่าเกลียดสกอร์มากเก จ ลีย ริ ด ง สกอร์ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งซีนนี้นะ พี่รู้สึกว่าปลากระตัวดาวยั่วอย่างเงี้ย อ่า ดาวยั่วยิ้มแล้วกันโอเคก็ปลากระตัวดาวยั่วยิ้มน่ะคือแบบไม่ต้องทำงานเยอะนึกออกปะมันไม่ดีขึ้นเหรอหรือว่ายังไง ดีได้ ไม่คือเอาตรงๆนะพอฟังสกอร์เนอะโหมันดันไปเนอะมันพา ใช่ ตัวละครเนอะแบบแล้วความรู้สึกของเราเนี่ยของเราด้วยเนี่ยโอ้โหตายห่าแล้วอันนี้มันเลิศนะแล้วเดี๋ยวไปคุยกันว่าทำไม ใช่ คุณนินิวถึงกำกับแบบนี้แล้วควรกำกับแบบเนี้ยมันกำกับอะไรบ้าง อันนี้มิติที่สามเนาะเราคุยกันเรื่องบทเนาะเรื่องตัวละครเนาะเรื่องซาวด์เนาะแล้วก็เอาพี่ว่าซาวด์กับอันที่สี่พี่ว่าน่าจะเป็นโปรดักชันโดยรวม แสง โอ้ยพี่ปอนอ่ะ เซตติ้งทำไม พอพูดแบบนี้อยากคุยกับนิวเลย เออ เอาไหม เอาซะหน่อยไหม เอาอย่างนี้ไหม ส่งเทียบไหม คุณนิวครับ ขออนุญาตส่งเทียบขออนุญาตส่งเทียบเชิญเป็นแบบว่า เป็น ทางนี้ off ก่อน อันออฟ เป็น unofficial unofficial ก่อนทางนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ ทางนี้ก่อน เดี๋ยวจะไปเขย่าบัลลังก์ทางอื่น จะไปขอแบบคอนแทคคุณนิวอยู่ไหนนะอย่างไร รู้จักไหมนะอะไรอย่างงี้ขอ เอ ได้ อ นะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแต่ว่าขออนุญาตใช้คลิปนี้เป็นราชสาร เป็นสาร เป็นแบบเชิญในการแบบว่าขออนุญาตเข้ามาสัมภาษณ์กันนิดนึงนะครับอ่ะประมาณหนึ่ง บัตร เนาะ เชิญเนาะไม่ใช่บัตรสนเทเนาะ บัตรเชิญบัตร หยุ เชิ ด ญบัตร ค่ะ เชิญบัตรเชิญ หยุดค่ะ อ่ะ บัตรสน เพราะ ที่ ว่า คืออะไรคะ อธิบายด้วยค่ะ คือพี่ชอบอย่างนี้ พี่ชอบตรงที่การกำกับเนี่ยลองสังเกตนะทุกคนนะขออนุญาตพูดเปิดไว้ก่อนที่คุณนิวจะมาเนาะหนึ่งคือเขาไม่ได้กำกับการแสดงอย่างเดียว เขากำกับความรู้สึกคนดูไปด้วย อืม คือนึกออกไหมคือถ้าสมมุติในแบบโฟกัสของหน้ามอเนี่ยเราจะเห็นว่าแบบเขาอยากได้อารมณ์แบบไหนใครอะไรยังไงเข้ามาแบบไหนแสงสีเสียงเป็นยังไง อันเนี้ยคือกำกับการแสดงนะ อืม คือนักแสดงต้องเล่นแบบไหนยังไงดิเรกชันนี้ไม่เอาเปลี่ยนใหม่เอาแบบที่มันเป็นอย่างกว่านี้เอาให้มันจริงกว่านี้นั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยอันนี้คือกำกับการแสดง แต่ที่มากไปกว่านั้นคือพี่ว่าด้วยเขาวางแบบเนี้ยแบบมีเดี๋ยวมันจะมีสกอร์เข้ามานะตรงนี้นะภาพมันจะเป็นอย่างนี้นะขยายอันนี้แบบนี้นะนี่คือการกำกับอารมณ์คนดูด้วย แล้วมันเป็นการ อืม กำกับในเชิงสองมิติแบบเนี้ยที่มันซ้อนทับแล้วมันส่งถึงพอดี พี่ก็เลยรู้สึกแบบนี่แหละ มันคือการกำกับที่แบบทำงาน นี่อีกหนึ่งเชิงนะอันนี้ก็แปะหัวไว้ก่อนเผื่อแบบว่า คุณนิว ตั้งเป็นโจทย์ไว้ ตั้งเป็นโจทย์ไว้ อ่า คุณนิวรับเทียบรับสารอย่างนี้นะก็รับเทียบเชิญอย่างนี้นะก็อาจจะแบบ เดี๋ยวอาจจะมีคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะใครจะรู้ เออ บอกด้วยนะจ๊ะทุกคนอ่ะ ต่อไป อันนี้คือความรู้สึกของพี่จุกกี้ที่แบบว่าพี่เอามาขยายเนาะที่บอกดอกเลิศเลิศในหลายมิติจริง ๆ แต่ยังไม่ได้พูดถึงการแสดงเดี๋ยวไปว่ากันต่อ เอ็กบ้างเอ็กกับจุกกี้บ้าง ดู EP 5แล้วรู้สึกอย่างไร รู้สึกอย่างไร นี่ ความรู้สึกแรกเลยนะ เออ ความรู้สึกแรกเลย เอ้าความรู้สึกแรกเลยนะเจก ขอบคุณค่ะ คือ ก่อนก็ได้เพราะ ได้ มัน ได้ ความรู้สึก ได้คือจริงๆต้องบอกว่าแซ่บเหมือนที่ผ่านมา เออ คือบาร์มันถูกขีดมาตั้งแต่ EP 1จนถึง EP เนี้ย ไม่มีดรอปเนาะ ไม่มี EP ไหนไม่มีดรอป เออ แล้วรู้ได้เลยว่าทุกคนแม่งมีเบลดมูลิเน็กอยู่บนมือบนในหัว แล้วมึงปั่นกันเก่งแล้วก็ อืม คือแบบแล้วสังเกตไหมว่า การ cross platform เนี่ยคือแรกอ่ะ เราเห็นแล้วว่าปั่นในคู่ตัวเอง และณวันนี้เราเริ่มเห็นการปั่นแบบ cross platform ค่อนข้างชัดเจนอ่ะ อ่า เออ แล้วมันคือทำให้เราติดอยู่กับ
ไม่สามารถจะเอาเขาเรียกอะไรนะมันดึงเราไว้อยู่กับซีรีส์ตลอดเวลาแล้วไม่มีพาร์ทไหนเลยที่เราจะแบบเว้ยแล้วหลุดออกไปอืมเออ ถูกถูกมันมันมันเขาเรียกอะไรมันพอมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มเราก็จะเริ่มติดไปต่อแล้วยังไงวะแล้วมึงจะปั่นอะไรอีกแล้วมึงจะมาอย่างไรต่อวะแล้วเสร็จแล้วถ้าอย่างนี้ไปชนกับอันนี้ก็ชอหอสิแล้วถ้าอีนี่ตีกับอีนี่แล้วถ้าอีนี่ได้กับอีนี่อ้าวชอหออีกแกดแผดเละเทะไปหมดเออใช่ใช่ไหมจริงโอ้จริงอันนี้คือฟีจริงลลิ่งเลยจริงเพราะว่าเราค่อยๆเห็นระดับของความวุ่นวายเนี่ยมันมาทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยในแต่ละอีพี แต่พอ EP นี้เนี่ยมันเริ่มเข้าสู่โหมดของการไขว้อืมพอมันเริ่มไขว้มันก็เริ่มเห็นภาพว่าเอาแล้วมึงตัวตั้งแต่เห็นพอบอกแค่ประโยคหนึ่งรู้แล้วเอาแล้วมึงชอหอไปหนึ่งอีกหนึ่งนี่ก็หนึ่งมันเหมือนแบบว่า1 2 3 4มันกำลังพังเนาะอืมแต่พอ EP 5แล้วอีดอกบันไลแน่ ใช่ใช่ใช่ถูกแล้วใช่แล้ว ใช่ EP ต่อไปจะยิ่งบรรลัยยิ่งเอกว่านี้อีกแล้วคือ EP 5เราเห็นแววบันไลกันเนาะว่าอีดอกบันเออไลแน่อะไรแล้ว อย่างเงี้ย EP 6มึงชิบหายแล้วเอออะไรอย่างเอเงี้ย เออจริงจริงใช่ไหมแล้วคำถามคือมันจะไปสุดตรงไหนวะเนาะเนาะเออยากรู้ใช่อ่ะอืใช่มนึกออกไหมเพราะแบบเราดูถึงเราเห็นเราอ่านได้เราก็รู้สึกได้ว่าคือมึงแค่นี้มึงก็ชิบหายแล้วอะอันนี้แต่น่าจะอันเนี้ยเก็บเป็นคำมันอาจจะยังถามแหละน่าจะเก็บเป็นคำมันถามคุณนิวนะว่าบอกว่ามันจะไปถึงไหนวะเนี่ยอันเนี้ยแล้วเสร็จเอแล้วคือออันเนี้ยมันกลายเป็นเพราะพอเราดูแต่ละสเต็ปไปอะไอสิ่งที่เราคิดแม่งซอฟต์ไปเลยอะจริงเพราะมันไขว้แล้วมันสูงอืมมันบียอนขึ้นไปเรื่อยๆใครจะรู้ว่าอยู่ดีๆใครอใช่ยู่ดีลาฟี่กับบอสตันวะถูกเจ๊ใช่เลยเออ คือเราไม่ได้คิดอะไรเราคิดว่ามันจะเป็นลาฟี่กับกับแจ็คกับแจ็คเพราะแบบใช้สายตาโชยซะขนาดนั้นอืมแล้วใครจะรู้อีบอสตันนักสอยมึงก็มาเลยค่ะเลิศใช่ใช่ใช่เจ๊จะบอกว่าเอาเป็นว่าคิดว่าทุกคนดูความรู้สึกมันคล้ายๆกันอืมใช่ไหมมันมันจะเหมือนคล้ายๆกันหมดแหละแต่ครั้งเนี้ยถ้าถามความรู้สึกที่รู้สึกเลยจริงๆนะคือไม่เราอธิบายเป็นคำพูดไม่ค่อยเป็นแต่รู้สึกได้เลยว่าใจเต้น ใจมันเร้ามันเต้นแล้วมันมัน แล้วมันแบบมันต้องแบบวู้วู้พอดูแล้วมันจะวู้ไปเรื่อยๆนึกออกปะ เดี๋ยวดูซีรีส์หรือนั่งรถไฟเหาะอย่างนี้เหรอเอออย่างนี้เหรอแบบอะไรคือกันนะเราเหมือนเราคิดว่ามันท่านเนี้ยแต่อ่ซีรีส์าไปไกลกว่านั้นอีกอ่าและไกลกว่านั้นอีกจริงจริงคือเขาหลอกคนดูนะเอาจริงๆเขาปูตั้งแต่แรกมาเรารู้ว่ามี3 คู่เนาะเรารู้ว่าเขาปูมันตั้งแต่แรกแล้วว่าไอ้เนี่ยมันจะต้องไขว้กันอย่างนี้ อืมคนดูจะคาดการณ์ไปแล้วว่าเอ้ยโฟเดี๋ยวมันกัสไปไขว้กันคาดเอการณ์คราวเนี้ยอมันจะมีความชอหออยู่ในหัวอยู่แล้วแหละอ่าอืมแต่พอมันมีอะไรที่มากกว่านั้นมันวู้วู้มันโหวแล้วที่งอ่ะบอกที่เจกบอกมันจะไปถึงไหนเวะออเออมันทำให้คนดูคาดเดาไม่ได้ว่ามันจะจบยัคืองไงคือตอนเนี้ยแอบเติมหน่อยแล้วกันคือรู้สึกแล้วว่าเดี๋ยวเวอร์ชันดีนกับเอ่อาโนจะเป็นเวอร์ชันของความชิบหายอีก1 เลเยอร์ พูดแต่ละใช่อันเนี้ยก็เป็นคู่ที่เราไม่คิดมาก่อนพอแล้วเป็นคู่ที่เราไม่พอเล่นแล้วคิดมาก่อน มันรู้สึกเรียวมันจะไปยังไงวะ แย่งแล้วมันเพื่อนเหรอเลยทำให้ดึงดูดให้เราพยายามคิดตาม แต่พอเราคิดตามแล้วแบบไม่ได้ว่ะ มันเดาไม่ออกมันจะจบยังไงอ่ะแล้วพอเราเดาคู่นี้อยู่ เอาแล้วอีบอสตันมาอีกคู่หนึ่งอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบมันทำให้เราติดตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเลิศคือคือในหัวนะก็แอบคิดนะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเป็นอะโนดีนขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยโอ้ยจะยังไงวะแล้วเพื่อนจะเข้าหน้าแล้วเพื่อนจะตีเพื่อนสนิทตีกับเพื่อนสนิทอย่างเงี้ยเหรอแย่งผู้ชายกันอย่างเงี้ยเหรอเนี่ย
แล้วไหนจะแจ็คอีกอะ โอ้ยแจ็คตีกับอาโนต่อเหรอซึ่งแจ็คก็ตีกับโรมอยู่ก่อนแล้ว ถูก คือเอาดีๆนะ แล้วโรมก็มาตีกับฟอร์ตันอีก คือฉันก็คาดการณ์ไม่ถูกเหมือนกัน อันเนี้ยมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นมันทำบทสิ่งที่เกิดขึ้นคือวิธีการเล่าเรื่องเขาแบบเนี้ยมันทำให้เราอะแพนิคมันทำให้เราคือแบบเฮียอะไรวะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นวะแล้วมันจะเป็นอย่างนี้แล้วมันจะคือแบบคิดไปใหญ่นะคิดไปใหญ่เลยนะคิดไปใหญ่อะอย่างที่จุกกี้หันบอก ไปทางนี้ก็มีแต่ปัญหาหันทางนี้ มันจะมันเห็นแต่ไปจบตรงไหนความพังพิวะนาศอ่ะอะไรอย่างเงี้ยจริงคือแบบว่าอีดอกพังแล้วเมื่อกี้คืออะไรคะอย่างงี้นึกออกปะคือเออันที่2 3 4คือพังแน่แต่นี่ชิบหายแน่อะไรอย่างเงี้อยแล้วมันจะแน่เซตนอนชันดาวน์ยังไงใช่อ่ะอะไรอย่าแต่ว่างเงี้ยในส่วนตัวนะพี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วว่ามันมีทางลงเหมือนโอลิเฟรนซีซั่นแรกมันมีอ่ทางลงาแต่ว่ากว่าจะลงได้อะมันจะต้องผ่านเพราะว่าเรื่องส่วนตัวพี่รู้สึกว่าเขาค่อนข้างใส่ความเป็นจริงของแบบ human being เข้าไปเยอะ ใส่ความเป็นจริงของใช่โลกธุรกิจเข้าไปด้วยนึกออกไหม ถูก แต่ว่าแต่ว่าในเรื่องเนี่ยพี่ยังเชื่อว่ามันยังมีความเป็นเรื่องราวของวิธีการเล่าเรื่องของวายอยู่อืมคือมันยังมันน่าจะนะน่าจะต้องคือทางลงอ่ะพี่ว่ามันมีทางลงที่สวยๆรออยู่แต่เขาจะเลือกลงทางลงแบบสวยๆไหมอีกเรื่องหนึ่งนะแต่อืมว่าในสิ่งที่เขาใส่มาความแบบความน่าลำใยความน่าแบบของอีกกระตัวนึกออกมาคือแบบโอ้ยยอมนะมึงจะไปยอมนะพุชอะไรเขาขนาดนั้นยอนึกออกมนะว่าเล่นถึงมากจริงนะแล้วเรารู้เพราะสึกมันสร้างความหงุดหงิดจริงรำคาชิบเองมึงญเนาะคือแบบอันโนยอีดอก คือหนูคะหนูได้เขาหนึ่งครั้งหนูไม่ได้เป็นเจ้าของเขาค่ะ เออแล้วก็คำพูดของอีอะไรวะอีบอสตันลอยขึ้นมาเลยอ่ะได้อย่างครั้งหนึ่งอิน เออเออเอีออบอสตันนี่คือเป็นตัวตบหน้าสุดท้ายเลยเอนะอแบบอีบอสตันบทลดนะบทลดนะคือบทมันทำให้เจ๋งแบบว่าใช่บทที่ให้ทำให้อีบอสตันคืออีบอสตันณนาวลากยาวใช่มาจนแบบว่าซีซั่น 2เนี่ยจริงเอจริงออีบทอารมณ์แบบประมาณเนี้ยจริงแบบแล้วบทเนี้ยให้ตัวละครไหนพูดไม่เจ็บเท่าอีบอสตันนะจริง อืมจริงแล้วหน้าเพราะว่ามันแบบมันไม่เคยอินไงอีดอกคือแบบได้กันครั้งหนึ่งเลยอินโอ้โหโอ้โอ้แล้วมันเลยแบบวู้คือโอ้แค่นั้นแหละอิมแพกมากนะคือคนโดนด่าคือแบบหน้าหลายคเสียนเลยนะแล้วไม่ได้ด่าแค่ไม่ได้ด่าแค่เออู่อนะโดนเออคือคำนี้ไม่ออกมาปุ๊บมันหลายคนน่ะมันเอเลาะหน้าที่อลอยมาหน้าแรกคือคาราคาตัวดาวยั่วยิ้มของพี่จริงแม่สาวดาวยั่วยิ้มของพี่คือแบบโดนคำแรกเลยคือแบเอบได้กันครั้งอหนึ่งแล้วอินอย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเอแบบโอ้โหอพี่ลดอ่ะลดแบบลดอ่ะ บทนี้เนี่ยจริงอย่างที่จุกกี้พูดไปอยู่ในปากคนอื่นมันไม่เจ็บนะเออมันไม่ต้องบเข้าอสตันนะเท่านั้นเอาจริงๆนึกออกไหมโอ้อืมพอเป็นบอสตันแล้วมันจะแบบวู้เนาะแบบการมันพลังถึงการแสดงแบบนี้ด้วยเนาะมันพอมันเป็นบอสตันแล้วมันทำถึงนะแล้วมันพาอืมคือหน้ามันนิพาตัว่งละครไปถึงด้วยอืๆมหน้านิ่งๆแต่แบบหน้ารู้เหย่ได้เลยแบบๆแบบเอียงคอเหยียบเบาๆอ่ะเออว่าแบบแล้วฮะแบบเหยียบลงงจมงแบบว่าดินน่ะหนูฮัลโหลฮัลโหลหนูโอ้เอยังไม่บรอรลุนิอืติภาวะเหรอมลูกเนี้ยอารมณ์แบบเอออะไรอย่างเงี้ยแบบอุ้ยรถเออะชอบ อชอบเลิศมามากกชอบมากเออแล้วความแบบอ่ะแล้วก็วันนี้อ่ะวันนี้ชอบอ่ะถ้าเป็นเรื่องการแสดงล่ะอ่ะอ่ะอืมสมมุติถ้าเป็นเรื่องการแสดงส่วนตัววันนี้นะชอบมิกซิลโอ้ยชนี่อบอ่ะเอาเอาง่ายๆนะวันนี้วิกซิวเอาต้องเอาใหม่คือถ้าสมมติว่าดู EP นี้พี่ให้มิกซิลเหมือนกันแค่เฉพาะ EP นี้นะพี่ให้มิกซิลเหมือนกันให้จนอืมอืมขนาดที่รู้สึกว่าแบบตายห่าแล้วมิกซิลมันเล่นไปไกลขนาดเนี้ยแต่ว่าในบริบทที่มิกซิลโผล่จำได้ไหมไม่มีใครเอาลง อืมคือ การที่จะทำให้ตัวละครของดีนหยุดได้อ่ะมันจะต้องมีตัวละครที่มีสภาวะอะไรที่ใหญ่กว่าแล้วอืมมันต้องทำให้อีอารมณ์ที่มันพุ่งพ่านปุ๊บแล้วหยุดหรือมันจะต้องมีซิตูเอชันอะไรที่มันสามารถมาหยุดอารมณ์ตรงนี้ได้ไงคือเพราะ
มิกซิลเล่นดีจัดแล้วอารมณ์ระเบิดแรงจัดมันเลยไม่มีคนคุมในซีนนั้นนึกออกไหมส่วนตัวพี่รู้สึกว่าอันเนี้ยอยากชวนคุยเหมือนกันพี่รู้สึกว่าความรู้สึกส่วนตัวนะ EP นั้นอะไม่มีใครเอามิกซิลอยู่ หมายถึงพาร์ตตอนที่ ใช่ พี่ พาร์ท โม ตอน โห ที่ทะเลาะ มา กันจำ ถู ได้ กไห ไห ม มตอนที่ทะเลาะกันนะ อ่า บอกว่ามาที่ไปผลักอกโรมิโอแอนด์โรมิโอ อ่า ที่แบบว่ารู้ว่าเป็นแบบว่าจะมาเป็นดับเบิลแคสอะแต่แม่คืออะไรนะคืออะไรนะ ที่บอกว่า เป็นลูกดารา แคสอะไรเงี้ยคือแคสกัน เอ มาอะไร อ อย่างเงี้ยคือตรงซีนนั้นพี่รู้สึกว่าพอมิกซิลมันระเบิดตรงเนี้ยคือตัวละครอย่างดีนมันระเบิดตอนนั้นฮะมันไม่มีตัวละครอื่นใดหรือซิทูเอชันอื่นใดที่มันจะมาเบรกได้ ส่วนตัวพี่รู้สึกว่า อันเนี้ยมันเป็นข้องใจของพี่ข้อเดียวใน EP นี้ที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมันไม่มีใครเอาอยู่เลยเหรอวะคือจนกระทั่งพี่รู้สึกว่าแบบว่าถ้าเล่นกันแค่เนี้ย มันไม่ตัวละครตัวเนี้ยไม่น่าหยุด มันน่าจะไปอีกอ่ะ มันหมายความมันไม่มีตัวแบบมาบล็อกอ่ะแล้วก็ไม่มีซิทูเอชันมาบล็อกได้นึกออกปะมันไม่มีอาจารย์เข้ามาดีแล้วที่ไม่มีอาจารย์เข้ามา ถ้ามีอาจารย์เข้ามาโคตรจะคลีเช่เลย แต่ว่าพลังการแสดงของคนอื่นๆ ที่จะมาหยุดการแสดงของมิกซิลมันไม่ถึง อันนั้นพูดตามตรงในซีนนั้นอ่ะ มันไม่มีใครถึงที่มันทำให้กดมิกซิลได้อยู่ หรือแม้กระทั่งการแบบเอ็กซ์เพรสของอารมณ์แล้วตัดต่อในพาร์ทนั้นอ่ะซีนนั้นอ่ะหน่อยเดียวพี่รู้สึกว่ามันดูสะดุดดูกระตุกที่สุดในอีพีนี้ อืม มันดูแบบ ถ้าแจ็คมันสามารถควบคุมได้มากกว่านี้ เป็นผู้กำกับได้มากกว่านี้ แล้วสามารถใช้ความเป็นผู้กำกับของมัน เป็นคนที่ดีนรัก แล้วหยุดดีน โดยที่ใช้พลังได้มากกว่านี้พี่จะเชื่อมากกว่านี้ อันที่หนึ่งหรือแม้กระทั่งบูมลาฟี่ที่มันจะเข้ามาเหยอะกว่านี้นึกออกปะมันเข้ามาเหยอะกว่านี้ปุ๊บอะจนพี่รู้สึกว่าวิธีการเข้ามาของปู่ชื่ออะไรนะ โรม ของโรมอ่ะรู้ว่าเดี๋ยวแจ็คจะเข้ามาทางดีนมันจะต้องเข้าไปหาลาฟี่เพื่อแยกเข้าใจพี่ไหม อืม มันดูเหมือนแบบรู้บล็อกกิ้งพอรู้บล็อกกิ้งปุ๊บเลยสะดุดอารมณ์ไม่ใหญ่พอที่จะไปหยุดดีนเลยสะดุดซีนที่มันตัดออกมามันเหมือนแบบ เลือกซีนที่สวยที่สุดแล้วแหละ แต่ว่ามันไม่ต่อเนื่องเข้าใจพี่ไหมมุมภาพมุมอะไรอย่างเงี้ยมันดูคือตอนนั้นคือที่สุดแหละที่พี่รู้สึกมันคือเฉพาะซีนนั้นน่ะมันเป็นซีนเดียวที่สะดุดเป็นหลุม แล้วเป็นหลุมที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วเป็นหลุมไม่เรียบอ่ะเป็นหลุมขรุขระเราก็เลยรู้สึกว่ามันหยาบ อืม มันไม่สมูทเหมือนแบบ ตอนอื่นๆที่เรารู้สึกว้าวว้าวอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะอืม ประมาณนั้น ส่วนตัวนะส่วนตัว คือเพราะว่าด้วยความที่มิกซิลมันเล่นดีจัดมันพุ่งไปแบบว่าในตัวละครที่มันอารมณ์มันไปถึงอะดีนมันไปถึงขนาดนั้นแล้วอะแต่ตัวอื่นมันไม่สามารถกดข่มดีนให้ลงมาได้อะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ จริง คนอื่นสามารถวิเคราะห์ เล่นดี ได้ จริง นะว่าแบบเพราะอะไรดีนมันถึงแบบอย่างนี้ถึงแบบมันไม่จำเป็นปะต้องไปแบบมีอีกคนนึงอารมณ์ต้องใหญ่กว่าไม่ใช่ มันไม่จะถูกต้องมันไม่จำเป็นต้องมีอารมณ์ที่ใหญ่กว่า แต่มันจะต้องมีอารมณ์หรือเหตุการณ์ที่มันสามารถควบคุมดีนให้ดาวได้ไม่อย่างนั้นดีนไม่ควรหยุด ด้วยคาแรคเตอร์ของดีน อืม ใช่ มันไม่สน4สน8อยู่แล้วดีนอะ อืม อยากมีเรื่องหนักดิมากูเอง เพราะมันเป็นคนจริงใจ มันเป็นคนที่จริงใจกับสถานการณ์ กับเพื่อนกับอะไร อะไรอย่างเงี้ย เกลียดกูก็ด่านึกออกไหมชอบกูก็บอกคือมันคือแบบเป็นตัวละครที่แบบโคตรแมนโคตรแฟนแล้วเนี่ยดูดินางยังแบบว่ารู้เลยว่าความรู้สึกของเพื่อนคืออะไร แล้วนางแคร์คนนะนางเป็นแคร์คนนะไม่งั้นนางจะเข้าไปขอตัวทำไม อืม ถูกปะ คิด ขนาด ต่อหอย ขนาด สิว่านางจะหลุดวืดแล้วเลยหรือเปล่าฉันกลัว ขนาดซีนที่แจ็คเข้ามาบอกในห้องตอนซ้อมดาบอ่ะตอนที่นางโกรธอ่ะจะจูบเพื่อให้หยุดอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็สะบัดชุบใส่อะ นางสะบัดมือสักกระเด็นเลยแบบ นี่คื โม อ โหจริง นี่คือแบ โกร บ ธ ว่า จริง อีแจ็คนี่คือเลวนะฉันเลวเลยนะ เอาความรู้สึกของคนมันเล่นแบบนี้นึกออกปะเอาความรักที่คนอื่นเขามีกับมึงเนี่ย เอามาเป็นเงื่อนไขในการหยุด ในการทำให้งานของมึงอะสมูทอย่างเงี้ยมันตลก
คือแล้วก็ put your hand on my shoulder in the pool อย่างเงี้ยอีดอกอะไรอ่ะยังไม่ถอนยังไม่ถอนใช่ไหมยังอยากเล่นยังทำอยากงานกับเราอยู่ใช่ไหมคือมันเล่นกับความรู้สึกคนเกินไปนึกออกไหมอีเลวอีฉันเลวมัน คือ แสดง คือ ว่า นั่นแหละ ตอนแรกนั้น แส เรา ด ก็ งว่า รู้สึก ดี ว่าแสดงว่าตอนแรกเราก็รู้สึกว่าแจ็คไม่น่าจะแบบเขาเรียกอะไรนะ ลูกอีช่างปั่นสักเท่าไหร่ดู อื แล้วแบบว่า ม มันไม่ได้ขนาดนั้น แต่ถ้า อื พอ ม เฉพาะวันนี้เอาเฉพาะวันนี้เลยนะ EP นี้เลยนะแล้วแอบเห็นถึงความปั่นของแจ็คอยู่ ใช่ ในตัว เพราะว่า ซึ่งก่อนหน้านี้เราไม่รู้สึก สีหน้าเนาะ เออ สีและสายตาของดิที่เล่นในฉาก เอ ที่แบบ อ บางทีตัวของบูมเข้ามาคุยหรืออะไรแบบเนี้ยมันมีความหรือตัวของอู่เองที่เข้ามาคุยตอนที่นั่งกินกระดกขวดเบียร์อยู่อะ อืม มันมีสีหน้าที่แบบเหมือนในหัวเขามีคิดอะไรวางเล่เอก ลอะไร อ สักอย่างอยู่อะไรประมาณอย่างเงี้ย ต้องบอก เรา ว่า ก็ เฉ เลย พาะ ดู วัน ว่าตัว นี้ ละค นะ รเนี้ย ไม่ใช่คนดี เฉพาะวันนี้ด้วยนะ ย้ อืม ำ เพราะว่าอันอื่นไม่เห็น ไม่ ใช เห็นมุม ่ นี้ ที่ผ่านมา 4 EP ไม่เห็นมุมนี้ แต่วันนี้อยู่ดีๆ เห็นตั้งแต่ตอนในสระว่ายน้ำ เห็นตอ ถู นที่ ก ชนเบ เรา ีย รู้ ร์ สึก เออ อันนั้นน่ะเห็น ทำไม ชัดๆ รู เล้ ย ทำไมอยู่ๆ EP นี้เรารู้สึก เอ เนาะ อ ว่า คือมัน ตัว มั ละ น คร มี ตัว มั เนี้ย มี มัน ให้เห็นว่ามัน มี เหมื มิ อน ติ เล่นกล้ามเนื้อหน้า ให้เราเห็นว่า กูมีอะไรอะ ดี ดีจริง ดีจริง คราวนี้ อย่างงี้ คือด้วยความที่เอาตรง ๆ นะ คือส่วนตัวตอนแรกพี่รู้สึกว่าแบบ อื้อฮือ แม่งแบบ ไม่เข้าใจวิธีการพูดของดี ไม่เข้าใจ แต่ EP เนี้ยรู้สึกว่า วิธีการพูดของดีปล่อยเลย ปล่อยเลย เพราะว่าวันนี้การแสดงมันบทมันทำให้เรารู้สึกแบบ โอ้โฮ ลึกว่ะ ไปไกลว่ะ แล้ววิธีการเล่นน่ะ นิ่งดี แต่ในความ อื นิ่ง ม อะ เฮ้ย มันมีอะไรในดวงตาว่ะ มันมีอะไรบนกล้ามเนื้อหน้าว่ะ อะไรอ อื ย่างเงี้ย มัน ม ดูแล้วรู้สึกแบบ ชิบหายแล้ว ตัวละครตัวนี้ไม่บางนะ อืม เป็นคนที่ถูกเอามาปั่นก็จริงนะ แต่นางก็เป็นคนปั่นชาวบ้านด้วยเหมือนกัน เอ นึกออก อ เปล่า? ใช่ เอาประมาณนึงแล้ว เอาละมาแล้ว เห็นทางเห็นแววแล้ว เห็นวี่เห็นแววอยู่ว่า ว่ะ มันมีตัวตนของตัวละครนี้มาว่ะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้ก็อีกกรณีหนึ่งนะทุกคน ขออนุญาตชวนคุยนิดหนึ่ง ลองความรู้สึกส่วนตัว พี่ไม่เคยเห็นสีหน้าจอร์จ เวย์อาร์ แบบนี้ พี่ไม่เค อ๋ ย อ เห็นสีหน้าของจอร์จ เวย์อาร์ แบบนิ่ง ๆ แต่ข้างในมีอะไร นึกออก อื เปล่า? ม ๆ ดูแล้วรู้สึกแบบ เฮ้ย วันนี้มัน เล่นดีจังวะจอร์จ แล้วปรากฏว่าอะไรรู้ไหม คือ 1 อย่างเลยนะ รู้สึกได้ไหม คือพอกะหลักกะตั้วดาวยั่วยิ้มของพี่อะมันรักเขาขนาดนั้น มันชอบเขา บูชาเขาขนาดนั้นน่ะ ดอก อาโนหล่อ อาโนหล่อขึ้นมาทันที นึกออกเปล่า? ทำไมมันดูหล่อ เอ งี้วะ อ อาโนดูหล่องี้วะ มันดูแบบ เพิ่งรู้สึกเหมือนกัน เพิ่ง เพิ่ รู้ ง สึกไหม รู้สึก รตัวู้สึ เก หมืไหม? อนกัน ว่าวันเนี้ยตอนที่ดูรีแอกต์อะ น่าจะเป็น EP แรกที่เราบอกว่า แม่งวันนี้จอร์จหล่อว่ะ ว่า เอ ไหม อ ว่าไหม คือจริง ๆ เอคือ อ เอาตรง ๆ นะ คือจอร์จอะหล่ออยู่แล้วโดยปกติ แต่วันเนี้ยพอรู้สึกอะ คือเนี่ยคือเอฟเฟกต์หนึ่งนะ เวลาที่ตัวละครตัวหนึ่งมันแบบเล่นเยอะ ๆ ใหญ่ ๆ มาก ๆ แล้วมันส่งผลถึงอีกตัวหนึ่งอะ มันทำให้เราเห็นแบบนั้นไปด้วย วันเนี้ยอาโนหล่อ อาโนหล่อแบบ เหมือนเราเห็นอาโนในสายตาของกะหลักกะตั้ว คือประเด็นคืออย่างงี้ พี่รู้สึกว่าวิธีการเล่นของ อ้าว ชิบหายแล้ว ตั ก ว วิน กวินน่ะ มันทำให้มัน bring life to อาโนอะ เข้าใจเปล่า? มันดึงชีวิต คือมันทำให้ตัวละครอย่างอาโนมันมีชีวิตขึ้นมา ประกอบกับวันเนี้ยพี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าจอร์จมันเล่นแบบ เฮ้ย วันนี้จอร์จมันเล่นเหมือนแบบแปลกออกไปอะ จูบครั้งนี้กับจูบครั้งก่อนคนละเรื่อง อืม อืม คนละเรื่องแบบคนละเรื่องเลยนะ พอมันจูบครั้งก่อนแบบคนละเรื่องปุ๊บอะ เฮ้ย มันมีชีวิตว่ะ ตัวละครอาโนมันมีชีวิตว่ะ นึกออกเปล่า? มันเข้าใจว่า มันมีวิธีการเล่นของมันมาก่อนอยู่แล้วก่อนหน้าเนี้ย แต่พี่ส่วนตัวพี่รู้สึกว่า พี่เพิ่งเห็นถึงคาริสมาของตัวละครตัวนี้ มันเพิ่งฉายชัดออกมา
แล้วพี่เพิ่งอืม เห็นชีวิตที่มันแบบโอ้โหมันมีการหอบหายใจของตัวละครแบบนี้จริงๆในตัวอาโนพี่เพิ่งเห็นพี่เพิ่งเห็นวันนี้เหมือนแล้วมันหล่ออีพีที่จังผ่านๆมา เราอะมันจะมีความรู้สึกว่าตัวอาโนนเนี่ย มันอ้องอ้องมึนมึนงงงมันแฟลเอาตๆอยู่แบรงบนั้นๆมันแฟลตอะไรอย่างเงี้ยแฟลตมันแข็งมันแฟลตมันทื่อมันอืมันไม่มมีอะไรอ่ะมันไม่รู้มันเหมือนมันกับคือไม่รู้ว่าเคน จะพูดยังคนพูหนึ่งดว่าอะไร มันคือเอเคนอในบาร์บี้เป็นตัวการ์ตูนน่ะนึกออกปะเป็นหุ่นน่ะที่เออมันหล่อเพอร์เฟกน่าจะอย่างต์ไปหมดนั้นหรือเปล่า มันหล่อเพอร์เฟกเพราะว่า ต์ไปหมดแต่ว่ามันไม่มีชีวิตเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าก็เนี่ยก็คือเรารู้แค่ว่านี่คือคนที่ตัวแอบหลงรักที่ตัวทำให้ตัวมันเขินมันยิ้มมันเอียงมันอายมันตัวเล็กมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่จะรีดได้ขนาดนี้ เออแล้วก็มีอะไรมาอย่าว่าก็เยอะค่ะก็เต้นอ่ะขี่มอไซค์มาส่งอะไรแค่นั้นถีบเลยเหรอครับมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องขี่ถีบขี่ค่ะมอเตอร์ไซค์ ขี่อืมอะไรโอ้โหอย่างเงี้ยแต่วันนี้มันแต่พอมาดูแล้วรู้สึกแบบอีพีนี้มันแบบคือวันนี้อืมเราเห็นพัฒนาการของนักแสดงทุกๆคนที่อีก another level อ่ะเราก็บอกอย่างจริงก็นี้ดีกว่าจริงอันนี้ก็จริงเห็นด้วยเห็นด้เอวยอจอร์จเวอาร์หล่อคือมากวันเนี้ยคือจอร์จอย่างที่เราเมื่อกี้เราคุยกันนะว่าโดยปกติเราเห็นจอร์จจะเล่นอยู่บนเส้นเดียวเสมอแต่วันนี้มันมีมิติเรารู้สึกมันมีมากขึ้นเราเห็นว่า face expression ของน้องมี แต่ว่าใน อื face ม expression ถ้ามันไม่ใช่แค่แบบเทคนิคแบบอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกได้นึกออกปะแต่อันนี้มันมีอืข้างมในอืด้วยมอะเราก็เลยรู้สึกแบบอืมไอ้ห่าตายห่าละมันหล่อว่ะส่งมาดีหรือเปล่าหใช่รือใช่อะไร ใช่อันนี้คือหนึ่งเหตุที่พี่รู้สึกนะที่พี่รู้สึกไม่นะแต่ว่าหรืออะไรยังไงหรือเปล่าอุ้ยแต่ละอันนี้ก็ต้องให้เขาไม่ยายกากาได้ปั่นตัวนะนะหรอต้องยกให้กับละกับตัวยาวเย้ยยิ้มของพี่สมาโอเคประโอเคธานโทกวินษนะคะเล่นยังไงเอียงยังไงก็สวยงงคือแบตเตออืรี่นะม หรอแบตเตอรี่เอียงก็สวยนั่งห้อยก็สวยอะไรนางอ่ะเล่นได้แบบว่าคือหลายๆซีนน่ะถ้าสังเกตเนอะเราจะรู้ว่าเฮ้ยถ้าตัวละครของอาโนพูดแบบนี้เดี๋ยวอีเนี้ยจะเป็นอย่างนี้แน่เลยจะต้องหุบยิ้มแน่เลยจะอะไรอย่างเงี้ยแล้วนางเล่นออกมาได้แบบน่าเฮ้ยรำคาญมากอีโอ้ดอกคือมึงจริงเล่นออกก็มาคุยเป็นสาวน้อยร้อยช่างโคตรเอรำคาอญค่ะเป็นเขาเรียกอะไรดีนะเป็นตัวละครที่มึงอย่าอยู่ในลูปกูนะกูด่ายับเลยนะจริงเอาจริง คือถามหนึ่งปุ๊บก็อะได้คำตอบไปแล้วแล้วถ้าเสร็จแล้วก็สองล่ะไม่เป็นไรหรอกแต่ก็แบบไม่เป็นไรนะไม่ได้อยากอะไรแต่อีกทีหนึ่งถอดนะบอกว่าไม่ได้กูต้องรู้อ่ะไม่ได้หึแล้วมันงนะมีแต่คนแบบนี้จเออริงๆนะไม่ได้แต่ หึงนะแต่มึงหึงค่ะมึงหึงค่ะ แล้วมันมีคนแบบนี้จริงๆในชีวิต มีแล้วมีเยอะก็ใช่ไงแล้วเยอะมากพี่ถึไม่งบอกแล้วไงว่าแล้วแบบว่าเขามันอันจำลองนี้มันเลีชีวิต ยวมากอ่ะเออเขาจำลองชีวิตจริงแล้วเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกได้เล่นว่าโอ้โหทำไมเล่นได้เม็ดขนาดนี้เล่นได้น่ารำคาญสมเวิร์นแบบจริงขนาดนี้เอ้แบบยโอ้ยเออทำมาเป็นตัวเล็กตัวเห็นปะน้อยแบบดึงสีหน้าเลยแบบเออถือแฮมเบอร์เกอร์เข้ามาหน้ายิ้มละลื่นเลยโอ้ยเมื่อคืนมีความเธอสุขไม่ใช่กะละกะตัวดาวยั่วยิ้มอย่างเดียวนะคะเธอเป็นดราม่าควีนหนึ่งพอได้คำตอบที่แบบไม่ถูกใจเอาละหุบยิ้มทันทีโอ้โหไม่โอ้โหเป็นไรหรอกเข้าใจเนี่ยแหละก็ไม่เป็นไรอยู่ตั้งหรอกแต่นี้ไปไม่เป็นก่อนไรหรอกแต่สีสีหน้าหนูไม่เป็นไรนะลูกแล้วก็แบบว่าอย่าอยู่ในsituationship ไปก่อนดีกว่า situationship หน้าเจือนหน้าเจือนค่ะโอ้โหมือไม่มีแรงเลยเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกล่วงเลยค่ะ อร์หล่น พอตอนเขาป้อนลูกชิ้นป้อนอะไรของน่ะอ้าป๊อวดพอป๊อดพอเออ เหมือนแบบบาร์บี้ตีฟาร่าให้ดูอะแบบอย่างเงี้ยที่ดอกแบตเตอรี่เนาะน้ำคานแบบที่ดอกจริงก่อนจริงก่อนเล่นดีก่อนจริงก่อนแบบโอ้โหนี่ดีจแต่ละริงกวินแบบๆคือเราชมตั้งแต่ EP หนึ่งเลยนะในวิธีการเล่นเล่นยังไงให้สวยตลอดเวลาแต่วันนี้เล่นให้น่ารำคาญชิบหายรำคาญมากน่ารำเอคาญอจริงน่ารำคาญจนรู้สึกกวินขนลุกอะทำไมเล่นจนน่ารำคาญได้ขนาดนี้วะเนาะเออกวินเล่นเรื่องนี้อย่างที่บอกอะไม่เหมือนเรื่องที่ผ่านๆมาเลยไม่เลยคือเปลี่ยนไปแบบเปลี่ยนเลยอะโอ้คือเป็นแบบ
ดูเป็นเกย์แฟมที่แบบดราม่าควีนแบบอ่อนต่อโลก แบบรับไม่ได้เก็กับบ ภาพบาดตาบาดใจอยู่เอข้างหน้า ไม่สามารถเก็บความรู้สึกไว้ได้คิดอะไรเอแสดงอออกเล เสียงใน ย แสด หั ง ว ออกดังมาเลย ก แสดงออกเลยแต่ปาก คื ว่า อ ไม่ แบบ ใช่นะคะ ค ไม่ วาม ได้ อด นั่น ท อะ นต่ำแต่ว่าทนมาได้นาน งงไหม ไม่งง อย่าให้อีบอสตันมาเห็นนะ มันเห็นมันจับได้เลยนะว่าแบบ แล้วอีบอสตันเนี่ย อี โอ้โห บอสตันปั่น ปั่น แต ละเอีย ก ดเลย ปั่น เดี๋ยวค ขี้ อย แต ดู กอะแล้วก็รับรองได้ ไม่ใช่น้ำแข็งใสนะครับบอสตันปั่นระดับสมูทตี้นะครับพูดเลย ไม่ใช่แบบว่าแค่แบบกาแฟเย็นปั่นไม่ใช่นะครับนางมาเป็นแบบสมูทตี้แน่นอนอีดอกบอสตันเนี่ย โอ้โห อ่ะ เก๋ เรา อะ ต้องมูฟแล้วล่ะ มูฟละโอเคโอเค งูไปไหน มันดี ลัก จน กี้ ต้ แน อง น มูฟ ซี่ โอ้โห ลักกี้แนนซี่และโรมบ้าง เอาตรงๆนะในเรื่องนี้นะสงสารโรมนะ เพราะว่าเอาตรงๆนะ เพราะว่าเราเห็น นาง เรา อ่ะ เห็น ถูก ไงว่าหนึ่งคือเราเห็นว่าอย่างแบบในบรรดาตัวผู้ทั้งหลายขออนุญาตใช้คำว่าตัวผู้เลยแล้วกัน คือบางมันมีเกราะปกป้องกันตัวเองนึกออกปะต่อให้เป็นตัวโดนปั่น แต่มันก็มีเกราะป้องกันตัวแต่อีเนี้ยเหมือนเก่ง เป็นผู้โดนปั่น เหมื เส อน มอ แบบ เหมือน คือ รู้ทุกเรื่องเหมือนแบบชื่อเล่นของออฟคือทำเชี่ยวอะนึกออกปะทำเป็นเชี่ยวทุกเรื่องเนี่ยนึกออกปะเออ ไม่ได้อยู่เรื่องนี้ค่ะ ไม่ได้ ต้ อยู่ ลาก เรื่อง มา นี้ ค่ะ อ่ะเหรอโอเคคือนางดูเป็นผู้เชี่ยวอ่ะไม่ได้ทำเชี่ยวนางเป็นดูเป็นผู้เชี่ยว คือกูสามารถแก้ไขปัญหาได้เชื่อกูดีอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่นาฏ สันตโลทุกระดับ สันตโลทุกเรื่องจริง ๆ คิดจะทำอะไรคิดถึงคิดแคทอะเอาตรงๆคือแบบพังที่แบบเข้า เอ ไปคุยกับเขา อ ทั้งที่แบบว่ามึงต้องคุยกับลาฟปะมึงต้องคุยกับลาฟี่ปะเนกอะปะแจ็คมึงก็ตอบอย่างมีเชิงอะเนกอะปะว่าแบบว่ามึงไม่ควรคุยกับกูเรื่องนี้มึงควรคุยกับลาฟี่คือ กะจะเข้าไปนี่เขาอ้าวโดนปั่นกลับ เข้าไป มา บัฟเข้าไปด่า คือ แต่โดนตอกหน้า เห็น กลับ เลย มา นะ แบบ ว่า โอ้โห ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะไม่เป็นคนเดียวที่ไม่ทันใครเลย จริง ถึงบอกกันน่าสงสารสูตรอย่างแบบเอาตรงๆนะ อย่างอาโนเนี่ยเป็นแบบคุณเคนในบาร์บี้อย่างเงี้ย แต่คุณเคนเขาก็แบบเขาก็ไม่ได้อะไรไงเขาก็ชีวิตเขาก็มีความสุขกับการเต้น มีความสุขกับความรู้สึกตรงหน้า อาจจะแบบสับสนหน่อยยังให้นิยามไม่ได้ แต่เขาก็ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องมานั่งแบบวอรี่ว่าแบบโอ้โหกูจะโดนอีนั่นไหมกูจะโดนอีนี่ไหมนึกออกปะ เออ แต่อีเนี่ยคือแบบ เหมือน อ ศั ย่าง ตรู ที่ รอบด้านนะเอาจริง อย่าง ๆศั ที่ ตรูแม้กระทั่งแจ็ค ตอนนี้ก็มีศัตรูงอกมาเพิ่มเป็นอีบอสตันแล้ว อย่างที่อีบอสตันด่าเนาะ เออ ได้กันครั้งหนึ่ง อิน อิน เออจริง เหมือนรอบตัวของนางมีแต่อสรพิษนะ แล้วรีแอค แล้ว ชั่น นาง ช อยู่ อบ ท่าม มากเลย กลาง นะ อ ตอน ส ที่ ร โดน พิษ ด่าเสร็จแล้วคือแบบเวิร์ดแรกแบบเวิร์ดแรกอ่ะ งัดอะไรไม่ได้เลยคือสถานคือ คื เป็ อน อะ ค ไร วามจริ กั ง น ไง เป็นอะไร มันคือความ เป็น จริ อะ ง ไร ไงก็เวิร์ดแรก แล้วเจออีบอสตันได้ยินเข้าไป แล้วคนอย่างอีบอส โอ้ ตันมา โห ได้ยินด้วยเลิศ โอ้โห เลิศ นางงัดใครไม่ได้เลย ก็นี่ไง ไม่ได้ แต่ ก็ เราคือ นางคือแบบทำเชี่ยวไงถูกปะคือนึกออกปะคือนางคือทำเชี่ยวจริง แต่อีบอสตันคือกูทำชงค่ะ เออ อีจอ คือแต่ละคนคืองูใช่ไหมยังสู้ไม่ได้เลย อสอ เจออีบอสตันนี้พญานาคเลย สุด โอ้โห สุดตลก ไม่ อ่ะแล้ว มี ไม่ ทาง ตลกไหมคือแบบเหมือนแบบนางไปแผ่แม่เบี้ยตอนแบบ แผ่แม่เบี้ยตอนหน้าพญานาคอ่ะนึกออกปะ อืม ก็คือไม่มีเลยอ่ะไม่นี่คือน่าสงสารสุด คือพ่อก็ไม่รัก จบชี พ่อ วิต ก็เอา ไป คน ค่ะ อื่นนึกออกปะพ่อก็ไม่รักเพราะเอาพ่อเอา เปรียบ คน เที อื่ ย น บ มาเป็นแบบมาตัวเปรียบให้ดูว่า อีเนี่ยไปดูแจ็คสิอย่างเงี้ยโอ้แล้ว เออ เกลียดแจ็คอยู่ มี แล้ว เป้า เจอ ห อ มาย ย่างนี้ ชัด เข้าไป เจ อีก น นึกออกไหมเพราะอีแจ็คมันจะแบบล่อคนที่อยากได้อย่างงี้กูอีกเงี้ยอ่ะหนึ่งแล้วเจออย่างอีบอสตันปัดอีก แล้วเจอคำพูดของราฟี่เองอีก โอ้ my god โอ้ยแล้วเย่ลัฟฟี่ก็ไม่ธรรมดา สังคมไม่ได้ทำอะไรหนูนะ หนูทำสังคม หนูทำเองนะหนูทำตัวเองลูก คือลาฟี่อ่ะ เอาจริง อันเนี้ยคือความปกติของนางนะ จริง ถ้าดูตั้งแต่ EP 1 คือ นี่คือปกติไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาดเลย คือลาฟี่มันเป็นมนุษย์ที่เอาใหม่ มันเป็น
มันเป็นอีบอสตันในเวอร์ชันแมสซีฟเรียกปะกูอยากได้อะไรกูต้องได้ อืม กูอยากได้อะไรกูก็ต้องได้กูก็ไม่เห็นความว่ามันจะเสียหายตรงไหน อืม ไม่แต่ คืน นาง เดียว เป็น ก็ คน ได้ บอกเองนะ ว่านางไม่ชอบให้ใครมาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยลูกของดารานั่นนี่ แต่สุดท้ายนางก็ใช้ชื่อเสียงแบบนี้ในการที่หาประโยชน์ นางไม่รู้นะว่าเขาเป็นแม่ใครจะคิดยังไงนางไม่รู้ แต่ว่าโลกมันก็พูดกันอย่างนี้นี่เนาะ follower เนาะอีจอตอแหลอีตอแหลบทลด จริงโอ้ย สนุก ไม่รู้จะชมยังไงกับบทมันลดจ ช ริ อง บทุกตอนชอบทุก EP จริง ๆเนาะ เด็ด แล้วทุกคนล่ะ ทุกอัน ทุกคนล่ะ คิดเห็นอย่าง อย่าง ไร ไร เหมือนพวก แซ่บ เรา ข หรือ นาดไหน ไม่ ทุกคนจะรู้สึกดีไหม ถ้าเราติดต่อคุณนิวได้ เออ เดี๋ยวถ้าเราติดต่อได้ยังไงได้ เดี๋ยวมาอัปเดต คิวมาแบบไหน อ่า มาอัปเดตแล้วจะมาถามว่าอยากจะถามอะไร เปิดแบบฝากคำถามเนอะทุกคนเนาะดีไหม เออ ก็ประมาณนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดให้ทุกคนเปิดฝากคำถามนะครับ เราฝากทุกคนโอนก่อนนะครับ เฉย จะ เล จาก ย กันไปในวันนี้ฝากทุกคนโอนก่อนนะครับฝากสแกนหน่อยนะจ๊ะสแกนด้วยก็ดีแต่ไม่สแกนไม่เป็นไรแค่ไลค์แค่แชร์เราก็ชอบแล้วก็น่ารักมากแล้วสำหรับพวกเรานะครับต้องขอบคุณทุกการติดตามเนอะแล้วก็ทุกการสนับสนุนจริงๆที่ผ่านมานะครับมันดีมากจริงๆ หวังว่าเราจะไม่เป็นแบบ only friend dream on นะเธอคงไม่พิษใส่เรานะเพราะเราขอพิษใส่เธอ เป็นพยาน โอเค เรา ครับ อย่า ทุกค พิ น ษไม่ใช่เราอย่าพิษกันเองพอค่ะ โอเคเพราะว่าเราอยู่กันแบบ อย่างนี้ ขอบคุณทุกคนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ แต่ว่าวันนี้คลิปนี้นะครับพวกเรา3 คนต้องลากันแล้วจ้ะเจอกันกับคลิปหน้านะไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ บาย บาย